หากคุณตักกระบะทรายของแมวแล้วเห็นบางสิ่งที่น่าตกใจอย่างเลือดในอุจจาระของแมวคุณควรต้องกังวลแค่ไหนและเลือดในอุจจาระของแมวหมายความว่าอย่างไรมาหาคำตอบกันครับอะไรทำให้แมวอึเป็นเลือดแมวอึเป็นเลือดมักเกิดจากการอักเสบของลำไส้ใหญ่แม้ว่าอาการลำไส้ใหญ่บวมอักเสบเป็นสาเหตุหนึ่งที่พบบ่อยที่สุดที่ทำให้เกิดเลือดในอุจจาระของแมวแต่อาการลำไส้ใหญ่บวมเป็นอาการโดยรวมที่ต้องวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริงโดยอุจจาระเป็นเลือดอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดมีดังนี้การติดเชื้อที่ต่อมทวารหนักถุงทวารหนักการกระแทกหรือฝีความวิตกกังวลติดเชื้อแบคทีเรียความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดมะเร็งท้องผูกการเปลี่ยนแปลงด้านอาหารความไม่รอบคอบในการบริโภคอาหารการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมหรือเน่าเสียแพ้อาหารโรคลำไส้อักเสบลำไส้อุดตันปรสิตในลำไส้พยาธิเช่นพยาธิตัวกลมหรือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเช่นคอกซิเดียโรคไตโรคตับการแพ้ยาลำไส้ใหญ่พองตับอ่อนอักเสบติดพิษติ่งทวารหนักการบาดเจ็บถูกรถชนสัตว์ทำร้ายฉะนั้นแมวอึเป็นเลือดอาจมีสาเหตุหลายประการบ้างก็เป็นเรื่องเล็กน้อยบ้างก็น่ากังวลมากและบ้างก็เป็นเรื่องฉุกเฉินซึ่งเป็นไปได้ยากที่จะทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมแมวถึงอึเป็นเลือดหากไม่ได้รับการตรวจจากสัตวแพทย์เช่นการเปลี่ยนอาหารแมวอาจทำให้อุจจาระเป็นเลือดหรือมีพยาธิอาจทำให้แมวมีเลือดปนอยู่ในอุจจาระได้ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเห็นเลือดในอุจจาระไม่ว่าจะเป็นสีแดงสดสีเข้มสีดำสีซีดจางควรไปพบสัตวแพทย์โดยด่วนควรกังวลไหมหากอุจจาระของแมวมีเลือดอย่าละเลยเลือดในอุจจาระของแมวเลือดในอุจจาระแมวบ่งบอกได้ว่ามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับสุขภาพซึ่งเลือดในอุจจาระของแมวนั้นไม่สามารถทำการรักษาได้ที่บ้านหากคุณเห็นเลือดปนอยู่ในอุจจาระของแมวให้ติดต่อสัตวแพทย์เพื่อนัดตรวจโดยด่วนเลือดในอุจจาระที่พบบ่อยเลือดจำนวนเล็กน้อยในอุจจาระของแมวและเลือดที่เป็นสีแดงสดหากอุจจาระของแมวดูค่อนข้างปกติและแมวของคุณไม่ได้แสดงอาการป่วยคุณอาจจะรอ 1-2 วันเพื่อนัดหมายแม้ว่าแมวของคุณอาจจะดูสบายดีแต่อย่างน้อยที่สุดโทรหาสัตวแพทย์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นในอุจจาระแม้ว่าแมวปกติอาจมีเลือดปนอยู่ในอุจจาระเป็นครั้งคราวแต่การตรวจสอบก็ยังเป็นเรื่องที่ควรทำเลือดสีเข้มสีแดงเข้มสีดำหรือสีเหมือนดินน้ำมันในหลายครั้งแมวอึเป็นเลือดต้องได้รับการดูแลจากสัตวแพทย์อย่างเร่งด่วนควรพาแมวของคุณไปพบสัตวแพทย์ทันทีเพราะอาจจะมีเลือดออกภายในและไม่ควรรอเลือดในปริมาณมากและแมวของคุณแสดงอาการป่วยหรือมีอาการอื่นๆสามารถบอกคุณได้มากมายเกี่ยวกับสุขภาพของแมวหากเลือดเป็นสีแดงสดและแมวของคุณมีอาการท้องเสียหรืออาเจียนหรือทั้งสองอย่างหากแมวของคุณมีเมือกจำนวนมากและมีเลือดอยู่ในอุจจาระปริมาณมากเกินไปแมวของคุณถ่ายนอกกระบะทรายหรือหากแมวของคุณแสดงอาการอื่นๆว่าไม่สบายเช่นซ่อนตัวไม่กินอาหารเสื่องซึมให้พาเธอไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจสอบโดยเร็วที่สุดอย่ารอจนถึงเช้าเพราะนี่อาจหมายถึงเรื่องฉุกเฉินหากเป็นไปได้ให้นำตัวอย่างอุจจาระเปื้อนเลือดของแมวติดตัวไปหาสัตวแพทย์ด้วยแล้วสัตวแพทย์จะทำอย่างไรกับแมวที่อึเป็นเลือดเมื่อคุณมาถึงโรงพยาบาลสัตวแพทย์มักจะดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. ซักประวัติทางการแพทย์จากคุณถามเกี่ยวกับสุขภาพสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของแมว 2. ตรวจร่างกายของแมวคุณอย่างละเอียดสัมผัสร่างกายและมองตาหูและปาก 3. ทำการทดสอบอุจจาระที่เปื้อนเลือดของแมวด้วยเหตุนี้การนำตัวอย่างอุจจาระติดตัวไปด้วยจึงมีประโยชน์สัตวแพทย์อาจดำเนินการเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับอาการอื่นๆของแมวและประเภทของเลือดที่เห็นเช่นเจาะเลือดตรวจเลือดตรวจนับเม็ดเลือดเก็บปัสสาวะเพื่อการวิเคราะห์เอ็กซเรย์หรือทำการตรวจวินิจฉัยอื่นๆเช่นอัลตราซาวด์แนะนำให้ทำการผ่าตัดสำรวจหรือส่องกล้องการรักษาแมวอึเป็นเลือดขึ้นอยู่กับสาเหตุของการมีเลือดออกเมื่อสัตวแพทย์ระบุแหล่งที่มาของเลือดในอุจจาระของแมวได้สัตวแพทย์ก็จะสามารถระบุวิธีรักษาที่เหมาะสมได้อย่าเพิกเฉยกรณีที่แมวอึเป็นเลือดแต่ทำตัวปกติ
หากคุณเห็นเลือดในอุจจาระของแมวอย่าตกใจให้สัตวแพทย์ตรวจแมวของคุณโดยเร็วที่สุดไม่ควรปล่อยไว้เพราะสัญชาตญาณของแมวมีวิวัฒนาการเพื่อซ่อนอาการเจ็บป่วยโดยแมวป่าที่ป่วยหรือได้รับบาดเจ็บอาจกลายเป็นเป้าของสัตว์นักล่าที่มีขนาดใหญ่กว่าได้นี่คือเหตุผลที่แมวมักซ่อนความเจ็บปวดและความไม่สบายตัวไว้แมวป่วยมักจะทำตัวปกติดีจนกว่าพวกมันจะหายดีสัญญาณของการเจ็บป่วยเช่นเบื่ออาหารน้ำหนักลดอาจสังเกตได้ยากโดยเฉพาะในแมวที่มีอายุมากทำให้เมื่อมีบางอย่างผิดปกติกับแมวของคุณปัญหาก็จะซับซ้อนและอาจจะรุนแรงมากขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้การรักษาอาจจะยากมากขึ้นและมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าเดิมการไม่รีบรักษาอาจทำให้ผลลัพธ์ของแมวแย่ลงดังนั้นเพื่อความปลอดภัยหากคุณเห็นเลือดในอุจจาระของแมวให้รีบนำแมวของคุณเข้ารับการตรวจโดยด่วนチャンネル登録お願い